พี่น้องเคยคิดไหมครับว่าถ้าเรามีเงินเก็บสักก้อนหรือฝรั่งเขามีเงินบำนาญจากต่างประเทศเนี่ยหากเขาอยากจะย้ายมาอยู่ไทยเราแถวบ้านนอกมันจะต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่แล้วชีวิตมันจะดีอย่างที่คิดไว้บ่น้อพอดีว่าแอดไปส่องคลิปของฝรั่งออสเตรเลียคนหนึ่งเขาชื่อคุณเจฟจากช่อง Aussie Nomad Life คุณเจฟเนี่ยแกตั้งโจทย์ว่าแกมีเงินอยู่ปีละ $30,000 ออสเตรเลียตีเป็นเงินไทยก็ประมาณปีละ 6-7 แสนบาทหรือตกเดือนละประมาณ 50,000 กว่าบาทครับแกบอกว่าเงินจำนวนเนี้ยเท่ากับเงินคนแก่วัยเกษียณที่รัฐบาลออสเตรเลียแจกให้คนเดียวเลยเด้อครับแกเลยอยากรู้ว่าถ้ายกเงินก้อนนี้มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยในปี 2026 มันจะอยู่รอดไหมอยู่แล้วจะสบายหรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดคุณเจฟไม่ได้ไปอยู่พัทยาไม่ได้อยู่ภูเก็ตหรือกรุงเทพด้วยครับแต่แกเลือกที่จะมาอยู่ที่อำเภอโพธิ์พิสัยจังหวัดหนองคายครับผมแอดเลยจะพาพี่น้องมาส่องดูซิว่าฝรั่งคนเนี้ยเขามาอยู่บ้านเราแล้วเขาจะจ่ายค่าอะไรบ้างค่าครองชีพบ้านเราเนี่ยในสายตาฝรั่งมันถูกจริงไหมพี่น้องครับเรื่องนี้ไม่ได้แค่นั่งฟังฝรั่งเล่าแบบขำๆด้วยครับแต่มันอาจจะกลายเป็นโอกาสหรือช่องทางการทำมาหากินของเราถ้าเราเข้าใจว่าฝรั่งเขาต้องการอะไรเขาจ่ายเงินกับอะไรนั่นเองด้วยครับคุณเจฟบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าแกเปรียบเทียบชีวิตในอำเภอโพธิ์พิสัยกับเมืองเล็กๆในชนบทของออสเตรเลียที่มีชื่อว่าบันเดอร์เบิร์กเพื่อให้มันเห็นภาพชัดเจนไม่ใช่เอาบ้านนอกไทยเราเนี่ยไปเปรียบกับเมืองหลวงอย่างซิดนีย์นะครับซึ่งมันไม่แฟร์แกบอกว่าแกใช้ชีวิตเรียบง่ายมากวันจันทร์ถึงศุกร์นั่งทำงานตัดต่อวิดีโออยู่ในห้องตกเย็นก็ขับมอไซค์ไปเที่ยวกับแฟนไปหาซื้อกับข้าวตามตลาดสดมาทำกินเองมีเข้าห้างใหญ่ประจำจังหวัดบ้างนิดหน่อยโอเคทีเนี้ยเรามาดูกันเป็นข้อเลยนะครับว่าคุณเจฟกับแฟนเนี่ยเขาต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าอะไรกันบ้างในแต่ละเดือนอย่างแรกคือค่าเช่าบ้านคุณเจฟบอกว่าค่าใช้จ่ายที่ใหญ่ที่สุดของคนทั่วโลกเวลาอยู่ต่างประเทศก็คือค่าเช่าบ้านกับพี่น้องแต่พอมาอยู่ที่โพนพิสัยปุ๊บสมการเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีครับแกบอกว่าถ้าเป็นในเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตกรุงเทพคงแพงมากแต่ที่หนองคายเนี่ยแกสามารถหาบ้านเช่าหรือทาวน์เฮาส์แบบบ้านๆที่สะอาดปลอดภัยมีแอร์มีอินเทอร์เน็ตแรงๆได้ในราคาแค่ 6,000 ถึง 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับแต่พอดีคุณเจฟเนี่ยแกได้ดีลระดับเทพไปเช่าบ้านหลังเล็กๆในหมู่บ้านตอนแรกเช่าหลังเดียวแค่ 2,500 บาทต่อเดือนแต่พอมาตอนหลังเนี่ยแกอยากได้พื้นที่ทำงานเพิ่มเลยเหมาไปเลยครับ2หลังคู่จ่ายรวมกันแค่ 4,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับพี่น้องโอ้โหฝรั่งบอกเลยว่าราคาเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วในโลกใบนี้มันถูกจนแกตกใจเพราะถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ยเงินจำนวนเนี่ยไม่พอจ่ายค่าจอดรถด้วยซ้ำ อย่างที่สองครับเรื่องกินเรื่องใหญ่ครับพี่น้องคุณเจฟแกบอกว่าแกกับแฟนเนี่ยเน้นพึ่งพาอาหารจากตลาดสดบ้านเราเป็นหลักไปเดินซื้อหมูซื้อผักซื้อพริกซื้อปลาโขงมาทำกินเองซึ่งราคาถูกมากแถมน่ากินสุดๆแกบอกว่าซี่โครงหมูที่ตลาดสดบ้านเราเนี่ยทั้งถูกทั้งดีแกชอบมากและเน้นอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนด้วยครับแต่ฝรั่งก็คือฝรั่งนะครับพี่น้องเขาก็มีบ้างที่คิดถึงบ้านแกบอกว่าในงบประมาณของแกเนี่ยต้องแบ่งเงินประมาณ 20% ไปเดินห้างบิ๊กซีเพื่อซื้อของกินแบบฝรั่งที่หาไม่ได้ตามตลาดนัดนะครับแกพาทัวร์ดูราคาในห้างปี 2006 ด้วยแกบอกว่าช่วงน้ำมันราคาแพงขึ้นเนี่ยข้าวของมันก็มีการปรับขึ้นราคานิดหน่อยนะครับแกยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับอย่างเช่นเบียร์ราคาจากลังละ640เนี่ยก็ขึ้นเป็น683 บาทเนยแท้จากนิวซีแลนด์กล่องครึ่งกิโลราคา250 บาทชีสแผ่นก้อนเล็กๆ200 กรัมราคาพุ่งไป200 ถึง 250 บาทแกบอกแอบแพงอยู่นมสดลิตรละประมาณ100 บาทพอดีแกกำลังลดความอ้วนนะครับซื้อข้าวกล้อง2 กิโลในราคา90 บาทถั่วแดงกระป๋องเอาไว้ทำเมนูโปรด
ชิลลี่คอนคาเน่หรือแกงถั่วใส่เนื้อสไตล์เม็กซิกันกระป๋องละ50 บาทส่วนมะเขือเทศกระป๋องเนี่ยแกไม่ซื้อหรอกแกบอกว่าไปซื้อลูกสดๆที่ตลาดนัดบ้านเราน่ะถูกกว่าเยอะอย่างที่3นะครับในเรื่องของการเดินทางคุณเจฟบอกว่าถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ยต้องผ่อนรถยนต์คันโตจ่ายค่าประกันแพงยับแต่มาอยู่บ้านนอกของเมืองไทยสิ่งที่แกต้องการมีคือรถมอไซค์คันเล็กๆคู่ใจคันหนึ่งเติมน้ำมันทีละ100-200จ่ายค่าต่อทะเบียนปีละไม่กี่บาทก็แว้นขี่เข้าไปในอำเภอพลพิสัยได้สบายๆแล้วครับใช้เวลาแค่20 นาทีทางก็ดีขี่กินลมชมวิวทุ่งนาไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดแต่แกก็แอบกระซิบนะครับว่าการขี่มอไซค์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับฝรั่งทุกคนเด้อแกเลยมีแผนว่าในอนาคตอาจจะไปดีลเช่ารถยนต์จากพัทยาซึ่งเพื่อนแกบอกว่ามีข้อเสนอเช่ารถยนต์เกรดกลางๆพร้อมประกันชั้น1ตกเดือนละ 12,000 บาทแกบอกว่าราคาเนี่ยก็น่าสนใจครับเผื่อจะขับพาทีมงานไปถ่ายคลิปตามต่างจังหวัดได้สะดวกขึ้นนะครับอย่างที่4ครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในป่าในดอนคุณเจฟแกอวยเมืองไทยไส้แตกเลยนะครับแกบอกว่าเน็ตบ้านเราเนี่ยมันล้ำระดับโลกแกถ่ายคลิปให้ดูเลยเด้อขนาดแกมาอยู่บ้านเล็กๆท้ายหมู่บ้านแต่เชื่อไหมครับมีพี่ช่างเน็ตไทย3 คนเนี่ยขี่รถซ้อน3แบกม้วนสายไฟเบอร์ออปติกมาลากสายเน็ตความเร็วสูงเข้าถึงบ้านแกถึงที่แกบอกว่าโอ้โหขนาดบ้านเกิดผมเนี่ยที่เมืองเพิร์ธซึ่งเป็นเมืองหลวงเทคโนโลยีของออสเตรเลียเนี่ยผมยังหาเน็ตไฟเบอร์แรงๆแบบเนี้ยใช้ไม่ได้เลยแต่มาอยู่บ้านนอกเมืองไทยเนี่ยจ่ายแค่เดือนละ 1,200 บาทได้ทั้งเน็ตบ้านไฟเบอร์ทั้งเน็ตมือถือแรงทะลุมิติเน็ตไทยเราเนี่ยสุดยอดจริงๆครับพี่น้อง Oh yes อย่างที่5ครับค่าไฟค่าน้ำกับแอร์มหาโหดคุณเจฟบอกว่าแกเป็นคนติดบ้านวันๆนั่งหน้าคอมตัดต่อคลิปเล่นเกมคอมพิวเตอร์และเนื่องจากเมืองไทยเนี่ยมันร้อนตับแลบแกเลยต้องเปิดแอร์วันละ12 ชั่วโมงเต็มๆส่วนตอนนอนแกบอกว่าใช้แค่พัดลมก็เอาอยู่แล้วซึ่งแกคิดว่าแกเปิดเยอะขนาดเนี้ยค่าไฟคงบานเบิกแน่นอนแต่พอสิ้นเดือนมาบินค่าไฟมาเก็บแค่ 1,800 ถึง 2,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองแกบอกว่าเฮ้ยมันถูกและคุ้มมากกับความเย็นสบายที่ได้รับครับ Yeah อย่างที่6ระบบหมอและยาเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับฝรั่งวัยเกษียณครับพี่น้องคุณเจฟเล่าว่าตอนอยู่เมืองนอกป่วยทีต้องนัดหมอล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ค่ายาก็แพงถึงจะมีสวัสดิการรัฐก็ยังยุ่งยากแต่ที่พลพิสัยเนี่ยแกขี่มอไซค์ไป25 นาทีก็ถึงโรงพยาบาลประจำอำเภอแถมตามหมู่บ้านยังมีสถานีอนามัยมีร้านขายยาเต็มไปหมดแกเล่าเรื่องขำๆแต่จริงจังว่าวันก่อนเนี่ยตาแกอักเสบแฟนเดินไปที่ร้านขายยาหน้าหมู่บ้านแป๊บเดียวได้ยาฆ่าเชื้อกลับมาหยอดตาจ่ายเงินไปแค่ประมาณ$10หรือประมาณ200 กว่าบาทครับวัน2 วันตาแกหายดีแกบอกว่านี่คือข้อดีสุดยอดของเมืองไทยที่ฝรั่งชอบมากไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะป่วยปุ๊บเดินเข้าร้านยาจบ Yes แต่อย่างไรก็ตามนะครับแกก็แนะนำว่าฝรั่งควรทำประกันสุขภาพไว้โดยแกตั้งงบไว้เดือนละประมาณ 6,000 บาทสำหรับค่าประกันและค่าหมอยามฉุกเฉินจะได้ไม่หมดเนื้อหมดตัวเพราะรักษาตัวนะครับอย่างที่7ครับเงินกองกลางยามฉุกเฉินคุณเจฟแกบอกว่าคนเราจะมาใช้ชีวิตในฝันเนี่ยเงินก็ต้องห้ามตึงเกินไปนะครับแกเลยหักเงินไว้เดือนละ 8,000 บาทเป็นเงินเก็บออมกองกลางยามฉุกเฉินเผื่อรถเสียบ้างเจ็บป่วยกระทันหันหรือมีเรื่องที่ต้องใช้เงินด่วนเนี่ยแกบอกว่าคนที่ทำคลิปโชว์ใน YouTube ส่วนใหญ่เนี่ยพูดไม่หมดบอกว่างบเดือนละ10,000-20,000ก็อยู่ได้ใช่ครับมันอยู่ได้แค่เดือนเดียวที่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแต่ชีวิตจริงมันมีความเสี่ยงถ้าไม่มีเงินสำรองก้อนเนี่ยวันไหนโชคร้ายขึ้นมาชีวิตในฝันก็จะกลายเป็นฝันร้ายได้ทันทีด้วยครับ สรุปคือชีวิตของคุณเจฟในเมืองไทยปี 2526 ด้วยงบปีละ $30,000 ออสเตรเลียหรือประมาณ 600,000 กว่าบาทมันพิสูจน์แล้วว่าถ้าอยู่แบบบ้านๆรู้จักปรับตัวไม่ฟุ่มเฟือยเมืองไทยคือสวรรค์บนดินของจริงครับคุณเจฟแกบอกว่าแกมีความสุขมากไม่มีอะไรต้องเสียใจเลย
นอกจากคิดถึงลูกๆที่อยู่ต่างประเทศเท่านั้นแหละครับถ้าชอบเรื่องนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ